วันนี้เล่นอะไรครับวันนี้มีตัวอะไรครับนี่หมาน้อยอีกแล้วค่ะโอ้โหลุงพิมพ์มีหมาน้อยเยอะมากเลยไหนนะเหลืออีกตัวเดียวเอาไปดิพ่อก็เอาไปตัวเดียวสิใส่ตะกร้ามาเลยเหรอหมาน้อยตัวนึงมาหาหนูแล้วไหนเอาขึ้นนี่เอาเก็บไว้เอาเก็บในกล่องไม่มีแค่นี้เดี๋ยวมาเอาต่อนะเอาขึ้นกล่องก่อนผมไม่กินอะไรเนี่ยแดงกินตะขบไหนครับไหนมันโดดออกเหรอครับยาวขึ้นเลยครับมันยังไม่แข็งแรงเลยให้มันวิ่งก่อนนะครับหมายว่าใครเนี่ยเนื้อยืนนี่ว้าไหนเอาไว้เพื่อนมันเอามาแล้วไหนมาน้องของทีมอ่ะมาเร็วเดี๋ยวเข้าลงก่อนมาน้อยหนูตัวไหนอีกตัวนึงอยู่ไหนครับตัวโคค่ะโอ้ยเก็บไว้แล้วเหรอไหนเอาตัวไหนออกมาตัวไหนดื้อสุดตัวไหนตัวเดิมตัวนี้เอาจับสิจะใส่ตะกร้าระวังนะเพราะมันตกนะขี่ไปเลยขี่ไปนู่นถึงแม่มาเลยค่อยๆขี่นะค่อยๆขี่วายบอลไม่เอาเลยเหรอขับออกมาพามาน้อยไปขี่รถหน้าบ้านสิไปได้เปล่าเอามันขึ้นมาแล้วก็ขี่รถหน้าบ้านโอเคเอาคันเอาตัวไหนดีตัวนี้ดื้อนี่ไงตัวนี้ดื้อมากเลยตัวไหนอ่ะตัวที่ดื้อเหรอตัวนี้ขอดขี่ไปเลยระวังรถนะค่อยๆขี่นะครับระวังตกนะครับมาแล้วค่อยๆขี่บ้าจะตกไอ้นุ๊กหมายมันมีหมาใหญ่กันเดี๋ยวไล่ให้เดี๋ยวมันกัดพ่อนะไม่กล้าหรอกเดี๋ยวพ่อก็เป็นสุนัขบ้าที่สุนัขบ้าใช่ไหมเขาฉีดยาอย่างทางนู้นเข้าไปอ้าวหมาน้อยแล้วพี่ก็หล่นลงมาแล้วไปจ้าหนังไม่เจอกระโดดดีกว่าค่อยๆขับนะครับค่อยๆขับนะครับข้าขับรถตัวไหนครับตัวไหนกลัวเอามาวางไว้ค่อยถ้าตัวหนึ่งมันยอมแล้วน่ะค่อยขี่มันมาแล้วก็มาวางไว้นี่เหรอใช่ไหนมันจะตกแล้วมันยอมแล้วเอาไปเก็บไว้นี่ก็จับไปด้วยสีขาวเนี่ยน้องไม่เล่นตัวมาตกครับตัวไหนน่ารักครับตัวไหนครับตัวไหนกินตายตัวไหนเนาะ
ตรงไหนของพ่อตรงไหน ของบอสตรงมาสีนี้แหละสีนี้แหละน้องพิมเอาหมาน้อยมาขึ้นในนี้น้องบอสกำลังจะขี่เอาไว้นั่นน่ะขี่ไว้แล้วมันจะตกเลยตกโดนแวกๆเฉยเลยหมาน้อยอ่ะเอาตัวนึงลงมันอยากขี่รถเล่น ไหนขี่แล้วเล่นตัวไหนครับตัวไหน แม่มันตัวเมื่อกี้ยังขี่ได้เลย ระวังมันตกนะระวังมันตกนะ แม่คือโอ้โหบอกแล้วมันจะตกต้องจับ ไปเลย คือจับไม่มีจุดที่ก่อน ไปเถอะขี่รถเล่นมีหมาด้วยไหนดูสิจะไปไหนอีก ไปขี่ไงตัวนี้ยังไม่ขี่ อ๋อต้องขี่ทุกตัวใช่ไหมพาไปขี่ทุกตัว กระโดดแล้วนะ บอกว่าด้วยนะ ขอจับตรงไหนครับต้องตกนะจะเอาตัวไหนดีอ่ะ ไม่ต้องเอาตัวไหนหรอกเอาไว้นั่นแหละ ไหน ว่าจะเล่นจะแล้ว ตัวไหนน่ารักไปเลยถ้าไปกินนมหน่อยเอานมให้กินหน่อยเร็ว เอานมโรงเรียนเหรอ ใช่ โอเคเดี๋ยวจ๋าปล่อยมันออกมา นมก่อนกินนมแล้วเหรอน้องพี่เอานมไม่กินแล้วเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ ไหนสิตัวนึงมันอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเมื่อกี้กินตั้งเยอะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน แต่